ตอนนี้ผมก็ได้เอาสกอตเทปแปะทางล้อหน้าและล้อหลังจัดทรงเรียบร้อยแล้วก็เอากระดาษแผ่นฟอยล์ไปแปะเรียบร้อยแล้วนะครับผมที่ต้องเอาแผ่นฟอยล์ไปแปะทับอีกชั้นหนึ่งเพราะว่าเลยแผ่นฟอยล์เนี่ยเวลามันมาแปะกับอะไรแล้วมันรูดตามวัตถุเข้าตามวัตถุได้ง่ายทำให้งานเราเรียบขึ้นแล้วก็2เวลาเราลงไฟเบอร์การ์ดเวลาเราผสมเรซินมันจะทำปฏิกิริยาทำให้มันเกิดความร้อนเนาะไอ้สกอตเทปที่บังสีรถมันอาจจะไม่เพียงพอในการป้องกันเลยต้องเอาแผ่นฟอยล์ในการป้องกันความร้อนอีกสักชั้นนะครับผมนี่เสร็จแล้วจัดทรงเสร็จแล้วทั้งล้อหน้าล้อหลังเลยเดี๋ยวต่อไปผมก็จะเอาไฟเบอร์การ์ดมาลงเหมือนโป่งของล้อฝั่งนู้นของเมื่อวานเลยนะครับผมไปทำต่อกันดีกว่า
โ
DIY Body Kit ในคลิปที่ 2 นี้นะครับผมก็วันนี้ผมก็ได้ทำถึงขั้นตอนนี้แล้วเดี๋ยวในวันต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาผ้าไฟเบอร์มาทาเพิ่มนะครับผมให้มันหนาเลยแล้วก็ตัดแต่งขอบพวกนี้ให้ได้รูปได้ทรงตามตัวรถนะครับผมตอนนี้มันก็ยังบางๆอยู่นะครับผมเดี๋ยวทำให้เนียนกริบเลยตรงนี้เดี๋ยวเจียออกให้หมดเลยนะครับผมจริงๆวิธีพวกนี้ผมเอามาจากคลิปฝรั่งนะครับผมที่ทำ DIY Body Kit เหมือนกันนะครับผมใน YouTube นะครับผมเขาทำรถน่าจะเป็นยี่ห้อไซออนอะไรสักอย่างครับผมกับอีกคนหนึ่งที่ทำ BM M4 นะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะผมก็เลยไปรักจำวิธีของเขาแล้วก็ลองมาทำเป็นของตัวเองดูนะครับผมโอเคถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้ด้วยนะครับผมคิดเห็นอย่างไรคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าใน DIY Body Kit Part 3นะครับผมสวัสดีครับ